สตอรี่ที่ยังไม่เคยมีคนเล่ามาก่อนรู้สึกว่าเป็นความท้าทายมากๆในฐานะคนเขียนบทมันไม่ใช่แค่เข้าใจคอนเซ็ปต์มันต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่มีอาชีพเหล่านั้นมันจะสนุกแน่ๆมันครบรสมากๆมันหมดยุคสมัยแล้วเหมือนกันเนาะที่เราจะเขียนบทขึ้นมาเพื่อเทศนาสั่งสอนคนดูเราคาดหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นแบบไหนสวัสดีครับเด่นพานุวัฒน์อินทวัฒน์นะครับรับบทเป็น เป็นคนเขียนบทนะครับตอนสงครามผู้จัดการแล้วก็ Y Idol นะครับในนามปากกาพานินนะครับแล้วก็เป็น acting coach ของ Wall of Y ครับผมจุดเริ่มต้นของการมาเขียนบทที่นี่เนาะก็คือเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเขาก็เป็นเพื่อนกับชีวินอีกทีหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยชีวินกำลังหาคนเขียนบทอยู่เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองคุยกับชีวินดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยคอนเซปต์กันอะไรอย่างเงี้ยชีวินก็พรีเซนต์คอนเซปต์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากมันเป็นสตอรี่ที่ยังไม่เคยมีคนเล่ามาก่อนในวงการไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรับโดยไม่คิดมากเลยรู้สึกว่าเป็นความท้าทายมากๆที่จะได้ทำงานนี้ครับต้องเล่าก่อนว่าวอลไฟมันมี4ตอนเนาะแล้วก็ชีวินก็ให้เลือกว่าอยากเขียนตอนไหนและไม่อยากเขียนตอนไหนตอนที่ไม่อยากเขียนที่บอกชีวินไปคือ Y Idol เพราะว่าตัวละครเยอะมากสุดท้ายก็ได้เขียน Y Idol แล้วก็บอกว่าจริงๆสงครามผู้จัดการก็ไม่ค่อยอยากเขียนเพราะว่าไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมของอาชีพผู้จัดการเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยปรากฏว่าแจ็คพอตแตกได้เขียนสงครามผู้จัดการแล้วก็ Y Idol เนาะแน่นอนก็พยายามดูข่าวตามข่าวทางสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วก็มีเพื่อนและคนรู้จักบางคนที่เป็นผู้จัดการอะไรเงี้ยเราก็จะถามเขาได้ละเอียดลึกขึ้นหลังจากนั้นก็มาคุยกับชีวินแล้วก็ทีมนะครับก็สุดท้ายก็โฟกัสประเด็นออกมาแล้วก็มาเขียนในฐานะคนเขียนบทมันไม่ใช่แค่เข้าใจคอนเซ็ปต์มันต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่มีอาชีพเหล่านั้นต้องเข้าใจถึงเนเจอร์ของเขาใช้ชีวิตยังไงเขาได้นอนกี่โมงเขาต้องตื่นกี่โมงเขาต้องเจออะไรบ้างในหัวเขาต้องคิดอะไรบ้างคือเราต้องเก็ตความรู้สึกของตัวละครที่เราจะเขียนอยู่แล้วโดยปกติเวลาเขียนบทดังนั้นนี่คือความท้าทายในฐานะคนที่ไม่ได้รู้จักมันก็ต้องเข้าไปทำความรู้จักมันส่วนความง่ายในการเขียนบทเรื่องนี้ก็คือเรามีทีมที่ดีเรามีชีวินที่เป็นเอนไซโคลพีเดียของวงการวายอยากรู้เลยถามแล้วก็จะได้รู้อะไรเงี้ยเรามีครูอัมที่ช่วยสะท้อนเหมือนเป็นคนดูคนแรกของเราหลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วก็จะช่วยสะท้อนในมุมของที่ปรึกษาการเขียนบทว่าสิ่งที่เราวางเอาไว้เราอยากให้มันมีเอฟเฟกต์บางอย่างอยากให้คนดูรู้สึกบางอย่างมันรู้สึกหรือยังเราควรจะปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเนาะเรามีพี่ปุ่มปิ๋มพี่ดอยที่คอยเป็นคนดูกลุ่มแรกของเราเหมือนกันที่คอยสะท้อนว่าในฐานะคนดูเขารู้สึกตามที่เราต้องการหรือเปล่าดังนั้นมันจึงเป็นความสะดวกที่มีสายตาของคนอื่นมาช่วยรีเช็คด้วยมันไม่ได้แบบทำงานอยู่คนเดียวแล้วก็อีกความสนุกหนึ่งก็คือ Wall of Y มันมี4ตอนแต่ละตอนมันจะเชื่อมโยงจักรวาลกันดังนั้นแปลว่าเราต้องทำงานกับพี่กวางซึ่งเป็นคนเขียนบทอีกคนนึงอะไรเงี้ยในการสร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาตอนเรียนเขียนบทครูที่สอนเริ่มคลาสด้วยคำว่าการเขียนบทคือการแก้บทไม่มีทางที่มนุษย์1คนจะนั่งแล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆแล้วก็เสร็จแล้วเอาไปถ่ายทำหรือเอาไปแสดงได้เลยนี่คือคอนเซ็ปต์ที่เรารู้ดีอยู่แล้วในสาขาอาชีพเราแต่ถูกทำให้เห็นเป็นภาพเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนผ่านการทำงานกับชีวิตต้องพูดก่อนว่าก่อนมันจะมาเป็นบทเนาะมันจะมีพล็อตก็แก้ไปสัก3รอบได้หลังจากพล็อตมันจะเป็นทรีทเมนต์ก็แก้มาอีก 3-4 รอบพอมาเป็นบทจริงๆ4ดราฟต์แล้วจะเอาไปถ่ายแล้วเอามารีทรูแล้วเอามาซ้อมกันแล้วก็ยังจะแก้อีกมันจนมีแบบสงครามผู้จัดการเสร็จแล้วสงครามผู้จัดการไฟนอลสงครามผู้จัดการไฟนอลที่แท้จริงเพื่อเป็นการบอกว่าไม่แก้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอหน้างานก็มีการปรับกันอีกการปรับที่ว่านี้การแก้ที่ว่านี้แม้ว่ามันจะดูแบบเยอะแยะเนาะแต่ว่าท้ายที่สุดมันก็เพื่องานที่ดีดังนั้นในเมื่อมันเป็นเนเจอร์ของอาชีพนี้อยู่แล้ว
เราก็ทำมันลงไปได้อย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะในฐานะคนเขียนบทเนาะและ acting coach ที่อยู่กับงานนี้มาตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้คิดว่า Wall of Wine จะให้อะไรกับคนดูเรารู้สึกว่ามันให้ความบันเทิงเป็น priority แรกก่อนนะซีรีส์ทุกเรื่องอะเนาะมันจะต้องให้ความบันเทิงก่อนมันจะสนุกแน่ๆมันครบรสมากๆมันมีทั้งแบบความดราม่าความคอมเมดี้ความสืบสวนซัสเพนส์ความเป็นรายการแข่งขันอะไรเงี้ยมันค่อนข้างครบแล้วก็มันน่าจะเป็นมิติใหม่โลกใบใหม่ที่ยังไม่ได้มีการเล่ามาในวงการซีรีส์ไทยเนาะมันหมดยุคสมัยแล้วเหมือนกันเนาะที่เราจะเขียนบทขึ้นมาเพื่อเทศนาสั่งสอนคนดูเราคาดหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นแบบนั้นเรารีเช็คกันแล้วว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นคือเราไม่ได้กำลังจะบอกคนดูว่าคุณควรเป็นแบบตัวละครนี้คุณไม่ควรเป็นแบบตัวละครนี้คุณควรจะใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ยนั่นคือความตั้งใจของเราจะไม่สอนใครแต่เราคิดว่าบทเรื่องนี้มันเป็นการตั้งคำถามและชวนวิพากษ์มันก็เป็นการชวนตั้งคำถามแล้วก็คาดหวังมากๆว่าจะเกิดการปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนความคิดกันระหว่างคนดูกับคนดูและคนดูกับพวกเราเพื่อที่จะมามองวงการซีรีส์วงการบันเทิงของบ้านเราว่ามันยังไง